สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะในมีเมนูหมูสวรรค์และเนื้อสวรรค์มาฝากค่ะเป็นเมนูที่สามารถทำเก็บไว้ทานได้นานเลยทีเดียวค่ะแล้วก็วิธีการทำง่ายมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูหมูสวรรค์และเนื้อสวรรค์นะคะก็จะมีเนื้อหมูและเนื้อวัวนะคะแนนเลือกใช้เป็นส่วนสะโพกค่ะซีอิ๊วขาวน้ำตาลลูกผักชีบดยี่หร่าป่นค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูหมูสวรรค์และเนื้อสวรรค์นะคะเราจะเริ่มจากการหมักให้ส่วนผสมเข้าไปในเนื้อก่อนนะคะเริ่มจากซีอิ๊วขาวค่ะน้ำตาลทรายยี่หร่าป่นนะคะก็เม็ดผักชีนะคะแล้วก็คนก่อนให้น้ำส่วนผสมเข้ากันทั้งสองอันแล้วก็เอาหมูลงเลยค่ะเป็นเนื้อหมูนะคะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบเลยค่ะแล้วก็คลุกค่ะหมูสวรรค์นะคะก็จะมีกลิ่นหอมของเม็ดผักชีนะคะรสชาติก็จะหวานๆเค็มๆนี่พอคลุกเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้นะคะประมาณ2ชั่วโมงในตู้เย็นนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะตอนนี้นะคะหมูสวรรค์กับเนื้อสวรรค์ของเราก็พักไว้จนได้เวลาแล้วนะคะก็เอาออกมาวางบนตะแกรงเลยค่ะแผ่ให้เป็นแผ่นๆนี้ค่ะเพื่อที่เดี๋ยวเราจะเอาไปทำให้มันแห้งสำหรับการทำให้แห้งนะคะเราก็จะเอาไปตากแดดถ้าแดดแรงๆมากๆเนี่ยเราก็ใช้แค่ 3-4 ชั่วโมงแต่ว่าถ้าแดดอ่อนๆก็อาจจะทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่อยากตากแดดข้างนอกนะคะหรือว่าฝนตกอะไรเงี้ยเราอยากทำทานนะคะก็สามารถเอาเข้าเตาอบได้ใช้อุณหภูมิประมาณ80องศากำลังดีจะเหมือนแดดเหมือนกันแล้วก็ใช้เป็นพัดลมนะคะสำหรับเตาอบบ้านใครถ้ามีเป็นพัดลมก็เลือกเป็นพัดลมดีกว่าแต่ถ้าไม่มีก็อาจจะใช้เป็นไฟบนล่างแล้วก็เพิ่มอุณหภูมิเอานะคะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปเอาเข้าเตาอบกันแล้วเดี๋ยวเราออกมาดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหมูสวรรค์กับเนื้อสวรรค์นะคะที่เราไปอบเอาไว้นะคะมาก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็จะมาทอดกันต่อเลยค่ะเดี๋ยวพอเราทอดหมูเสร็จแล้วนะคะเราก็จะตักขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันแล้วเดี๋ยวมาทอดตัวเนื้อต่อค่ะพอได้สีอย่างนี้นะคะก็เอาหมูขึ้นได้เลยค่ะตักขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันนะคะพอเราตักหมูขึ้นเสด็จน้ำมันเสร็จแล้วเราก็มาทอดเนื้อวัวต่อเลยค่ะเดี๋ยวพอเนื้อวัวของเรานะคะได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันเหมือนกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูหมูสวรรค์และเนื้อสวรรค์ของเรานะคะเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งค่ะที่ทำได้ง่ายมากๆเลยแล้วก็สามารถทำเก็บไว้ทานได้นานมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำนะคะก็สามารถติดตามชมสูตรและวิธีการทำได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั้นไปก่อนสวัสดีค่ะ